จิตใจง่อยเหงาพระฤทัยฉันจำลาไกลลืมรักแต่ก่อนเก่าจำจากลาไกลจะอยู่หนไหนแต่รักยังคอยตามติดตรึงดวงใจไม่ได้เลือนลากลับรอรักรักเธอนั้นคืนมาผ่านเลยเหมือนฝันพัดพาลอยไกลเปรียบดังฝันร้ายยังตรึงใจแม้จะนานเนาความรักแต่ก่อนเก่ายังกัดกินใจสวัสดีครับผมเปียกสิชนนะครับบทเพลงที่เพิ่งฟังจบลงไปนั้นก็คือเพลงรักลืมนะครับซึ่งผมเคยลงใน YouTube แล้วครั้งหนึ่งวันนี้ขออนุญาตนำกลับมาให้ฟังอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของการฝึกเล่นนะครับเพราะว่าผมได้นำเพลงรักลืมมาให้ฝึกโดยการทำแท็บเรเจอร์เต็มรูปแบบตั้งแต่ต้นเพลงจนจบเพลงนะครับคือท่านสามารถร้องและเล่นตามทุกๆขั้นตอนในการเล่นของเพลงรักลืมตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับก็อย่างที่ผมเรียนนะครับนักร้องนักดนตรีเนี่ยก็จะรู้สึกดีใจแล้วภูมิใจถ้ามีโอกาสได้เสนอผลงานของตัวเองที่ได้ทำไว้ผมเองก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้มีโอกาสทำผลงานชุดรักลืมความหลังเมื่อ30กว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็ยังดีใจว่าในช่วงหลังๆนี้ก็ยังมีคนที่สนใจเสิร์ชหากันอยู่ก็เลยถือโอกาสนี้มาทำเพลงนี้ให้ฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมเองก็หวังแล้วก็ภูมิใจลึกๆนะครับว่าในอนาคตเมื่อเวลามันล่วงเลยผ่านไปแล้วนะครับผมอาจจะจากกันไปแล้วจากโลกใบนี้ก็หวังว่าบทเพลงรักลืมก็ยังอยู่แล้วก็ให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสได้รับฟังได้ฝึกเล่นกันอีกเท่าที่จะยังพอมีคนสนใจแล้วก็โอกาสเอื้ออำนวยนะครับก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการเล่นนะครับ
ผมขออนุญาตใช้ MV เก่าซึ่งพูดถึงการวางนิ้วมือบนกีตาร์มาให้ดูกันก่อนเชิญครับก่อนที่จะไปถึงเพลงเรามาดูตำแหน่งของนิ้วมือก่อนนะครับดูครับภาพทางด้านขวาผมเนี่ยคือถ้าท่านหันกีตาร์ตามแบบในภาพท่านจะเห็นว่าเส้นบนสุดซึ่งเป็นเส้นเล็กที่สุดของกีตาร์คือสายที่1ต่อลงมาคือสายที่2 3 4 5และ6นะครับแต่ถ้าท่านหันกีตาร์ลงมาเหมือนผมสาย1ก็จะกลับไปอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับแต่ในภาพนี้ท่านจะเห็นว่าสาย1อยู่ข้างบนเพราะเราหงายกีตาร์ขึ้นทีนี้เรามาดูตำแหน่งของนิ้วมือที่เราจะวางอยู่บนสายกีตาร์แต่ละเส้นนะครับเริ่มจากนิ้วโป้งนิ้วโป้งมือขวาเนี่ยนะครับเราจะใช้สัญลักษณ์แทนนิ้วโป้งด้วยตัว T ซึ่งนิ้วโป้งนี้จะมีหน้าที่ในการคุมสายเบส3เส้นบนนะครับตั้งแต่สาย4 5และ6นะครับนิ้วเดียวแต่คุม3เส้นนะครับแล้วแต่ว่าเราเล่นคอร์ดใดบางคอร์ดเราก็จะเล่นสาย4บางคอร์ดเราเล่นสาย5และบางคอร์ดเราก็เล่นสาย6นะครับส่วนนิ้วชี้เห็นไหมครับนิ้วชี้เราใช้สัญลักษณ์แทนเป็นหมายเลข1เราจะใช้นิ้วชี้ในการคุมสาย3นะครับส่วนนิ้วกลางนิ้วกลางเราใช้สัญลักษณ์แทนด้วยหมายเลข2นะครับซึ่งจะใช้ในการคุมสายที่2ของกีตาร์นิ้วสุดท้ายนะครับนิ้วนางเราใช้สัญลักษณ์แทนด้วยเบอร์3หมายเลข3นะครับนิ้วนางจะทำหน้าที่ในการคุมสาย1ของกีตาร์นะครับท่านก็จะเห็นแพทเทิร์นในการวางนิ้วว่าการวางนิ้วของมือขวาบนสายกีตาร์นั้นเป็นอย่างไรภาพนี้ท่านก็ต้องจดจำแล้วก็พยายามทำความเข้าใจว่าวางแบบไหนทีนี้มาพูดถึงว่า นิ้วโป้งเราจะเล่นเบสเส้นไหนกันจำง่ายๆครับคร่าวๆถ้าคอร์ดขึ้นด้วย A B C ให้ท่านเล่นเบสสาย5ถ้าคอร์ดใดที่ขึ้นด้วย D และ F ให้ท่านเล่นเบสสาย4ถ้าคอร์ดใดขึ้นด้วยตัว G และ E ให้ท่านเล่นเบสสาย6อันนี้คร่าวๆนะครับแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้แต่โดยหลักแล้วจะเป็นไปตามนี้นะครับเอาละครับเมื่อรู้วิธีการวางนิ้วมือบนกีตาร์แล้วทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นเพลงรักลืมกันนะครับเพลงรักลืมประกอบด้วยคอร์ดทั้งหมด9คอร์ดนี่ครับตั้งแต่ C A minor C7 F D minor D minor 7 G 7 E minor และ C major 7นะครับเก็บไว้ก่อนส่วนแพทเทิร์นที่ผมใช้เล่นในเพลงนี้นะครับมีอยู่แพทเทิร์นเดียวมาดูกันครับแพทเทิร์นนี้ท่านก็จะเห็นสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะครับมีตัว T ซึ่งหมายถึงนิ้วโป้งมีเลข1เลข2เลข3ซึ่งหมายถึงนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางตามลำดับนะครับในแพทเทิร์นท่านจะเห็นว่าตัว T อยู่บนสายเบสถ้ามันอยู่ที่สาย5ก็หมายความว่าให้ท่านเล่นนิ้วโป้งที่สาย5แบบนี้ครับครับส่วนหมายเลข1 2 3ซึ่งหมายถึงชี้กลางนางอยู่บนสาย3 2 1และอยู่ในระนาบเดียวกันก็หมายความว่าให้ท่านเล่นทั้ง3เส้นพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นแพทเทิร์นนี้เราก็จะเล่นแบบนี้ครับเห็นไหมครับเมื่อมันมี4จังหวะเราก็เล่น4ครั้งเห็นไหมครับทีนี้วิธีการเล่นในแพทเทิร์นนี้ซึ่งเราเรียกว่าจังหวะสวิงเนี่ยนะครับความไพเราะของมันเนี่ยอยู่ที่การเล่นเสียงของสายเบสถ้าท่านเล่นสายเดียวตลอดมันก็จะไม่เพราะเท่าที่ควรนะครับถ้าท่านจะให้มันฟังดูดีขึ้นเราจะต้องมีการเล่นสลับสายบ้างเช่นสาย5กับสาย6แบบนี้ครับเห็นไหมครับหรือสาย5กับสาย4ก็ได้ขึ้นอยู่ที่คอร์ดนะครับถ้าท่านเล่นคอร์ดใดท่านจะต้องเล่นเสียงหลักคือเสียงโทนิกของคอร์ดนั้นก่อนอย่างที่เมื่อกี้ได้
บอกไปในแพทเทิร์นแล้วว่าให้เล่นสายอะไรเสียงอะไรกันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพลงนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่แพทเทิร์นเดียวที่เราจะเล่นทั้งเพลงอยู่ที่คอร์ดเวลาเราเปลี่ยนคอร์ดเราก็เปลี่ยนเสียงเบสไปถ้าเราเล่นสายเดียวเล่นเบสเสียงเดียวมันก็จะไม่พอนะครับส่วนลูกเล่นต่างๆในเพลงซึ่งเป็นโซโล่มันก็ถูกแสดงไว้ในแท็บเลเจอร์ซึ่งผมแสดงตั้งแต่ต้นจนจบอย่างที่เรียนเอาไว้แล้วให้ฟังนะครับว่าเล่นอย่างไรบ้างก็หวังว่าแพทเทิร์นการเล่นเพลงรักลืมจะพอมีประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจบ้างนะครับแล้วก็โอกาสต่อไปถ้ามีโอกาสก็คงจะได้มาให้ท่านได้รับชมรับฟังและฝึกเล่นกับเพลงอื่นๆอีกวันนี้ก็ถือโอกาสนำเพลงนี้มาเสนออีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณมากในการรับชมสวัสดีครับ